กอ่ะคุณก็เข้ามาแทรกในหัวใจผมซะแล้วจริงๆนะเห็นหน้าคุณเมื่อไรเนี่ยเหมือนเห็นผียังไงอย่างนั้นเลยทำไมพูดแบบนี้ล่ะผีรักทุกวินาทีเธอรักทุกวินาทีนะเป็นไรดีไหมนี่คุณเชื่อไหมถ้าผมเนี่ยมียานอวกาศสักลำหนึ่งผมเนี่ยจะพาคุณไปเที่ยวดวงจันทร์ด้วยนะไปดวงจันทร์เลยใช่ดวงจันทร์ไหนแล้วจ๊ะดวงจันทร์ที่ไม่เคยห่างไกลดวงใจที่ไม่เคยห่างกันยังไงอย่าโห่เดี๋ยวหมาเห่ามองตาแล้วพาอุราไว้วันมองกันไม่วันมองเธอแล้วพี่ก็อยากชิดใกล้ไม่ได้อย่ามาใกล้ชิดใจกระเดืองวันลงตัวให้ตัวชายแล้วพี่เป็นชายรักมาเลยเดือนยังอยู่คู่ดาวแล้วสาวจะคู่กับใครน้องละเกียรชายก็เกิดใช่ไหมคนดีอย่ามาพูดอย่างนี้จะมีโอ้โหร้องเผาไม่เรียกร้านไหนเวรกรรมก็มีทำหรือไม่ได้มีวันรักกันสิแม่คุณผมรักคุณ